สวัสดีค่ะทำเมนูง่ายๆกับแม่มิวค่ะทำเองกินเองนะคะวันนี้แม่มิวจะทำเค้กกล้วยหอมนึ่งนะคะสูตรใช้แป้งข้าวเจ้าสำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีหรือว่าแพ้กลูเตนในแป้งสาลีนะคะก็สามารถที่จะทานได้นะคะทำง่ายๆนุ่มแล้วก็อร่อยนะคะที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะใครยังไม่กดติดตามแม่มิวนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่มิวด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพร้อมกันเลยนะคะเริ่มแรกเลยนะคะใช้กล้วยหอมนะคะ3ลูกนะคะหรือว่าประมาณ260 กรัมนะคะค่อยๆขยำนะคะจนเละเลยค่ะขยำจนได้เนื้อประมาณแบบนี้นะคะเราก็พักทิ้งไว้ก่อนค่ะแล้วก็มาเตรียมในส่วนของเหลวนะคะไข่ไก่2 ฟองนะคะวันนี้แม่มิ้วใช้ไข่ไก่เบอร์4นะคะตีนะคะให้ไข่ขาวกับไข่แดงให้เขาเข้ากันได้ดีก่อนนะคะจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวป่นนะคะแล้วก็ตีให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะเรียบร้อยเราก็ทำการร่อนแป้งใส่เลยนะคะวันนี้แม่มิ้วจะใช้แป้งเค้กนะคะแล้วก็ผงฟูตามด้วยเบกกิ้งโซดาค่ะจากนั้นทำการร่อนลงไปเลยค่ะจากนั้นนะคะใช้ตะกร้อมือนะคะค่อยๆตะล่อมแป้งกับของเหลวนะคะให้เขาพอเข้ากันได้ดีก่อนค่ะจะติดตะกร้อมือนิดนึงนะคะเราก็ค่อยๆตะล่อมไปนะคะพอเขาเริ่มเข้ากันได้ดีประมาณแบบนี้นะคะเราก็ใส่เนื้อกล้วยนะคะที่เมื่อกี้เราขยำนะคะพักทิ้งไว้มันก็จะมีสีน้ำตาลขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะกล้วยจะเปลี่ยนสีนะคะถ้าอยากให้สีเข้มก็บีบน้ำมะนาวสัก1 ช้อนชาลงไปนะคะตะล่อมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะแม่มิ้วใช้น้ำมันรำข้าวนะคะที่ทนต่อความร้อนนะคะแล้วก็ตามด้วยเกลือป่นแล้วก็กลิ่นวานิลาเพิ่มความหอมในส่วนนี้ถ้าใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะในส่วนของกลิ่นวานิลานะคะตะล่อมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะวันนี้ชามของแม่มิ้วใบเล็กไปนิดนึงนะคะถ้าได้ชามใบใหญ่กว่านี้เวลาเราตะล่อมก็จะง่ายกว่าพอเราตะล่อมแป้งนะคะได้เนื้อเนียนแล้วนะคะก็เอาไปนึ่งได้เลยนะคะให้เตรียมพิมพ์นะคะวันนี้แม่มิ้วใช้พิมพ์นะคะไซส์ขนาดเล็กเลยนะคะไซส์ S นะคะแล้วก็ตักเต็มเลยนะคะเหลือขอบนิดนึงค่ะจากนั้นก็ไปนึ่งได้เลยนะคะให้ต้มน้ำให้เดือดก่อนที่จะนึ่งนะคะแล้วก็ให้ใช้ไฟกลางในการนึ่งเพื่อลดไอน้ำที่เยอะเกินไปนึ่งเป็นเวลา15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนึ่งครบ15 นาทีแล้วนะคะนี่เลยหอมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเทสก่อนนะคะว่าสุกดีหรือยังถ้าไม่มีของเหลวติดมาก็ใช้ได้แล้วนะคะก็ออกเลยเอาไปพักให้เขาเย็นตัวแล้วก็เราจะทำการนึ่งชุดต่อไปเลยค่ะอันนี้นึ่งชุดต่อไปเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็เอาวางนะคะให้เขาคลายร้อนก่อนนะคะถึงจะเอาไปใส่ถุงหรือว่าภาชนะแล้วก็มัดปิดฝาหรือว่าปิดปากถุงเอาไว้นะคะนี่เลยนะคะเดี๋ยวแม่มิ้วจะแกะให้ดูค่ะเนื้อนุ่มเบานะคะเนื้อไม่หนักเลยนะคะกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติกลมกล่อมพอดีเลยนะคะนี่เลยยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะทำง่ายๆแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แพ้กลูเตนนะคะถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ